หารมณฑลทหารบกที่ 23 ค่ายศรีพัชรินทร์พร้อมฝ่ายปกครองท้องถิ่นตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองขอนแก่นซ่อมแซมบ้านที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้หลังคาบ้านและทรัพย์สินได้รับความเสียหายกว่า 20 หลังเช่นเดียวกับจังหวัดเลยที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนส่งผลให้มีลมพัดแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกในพื้นที่ประมาณ 30 นาทีเมื่อช่วงเย็นวันนี้ส่งผลให้สวนผักอินทรีย์ของชาวบ้านป่าหวายพัฒนาตำบลนาด้วงอำเภอนาด้วงเสียหายกว่า 10 แปลงค่ะส่วนตำบลโพอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนเมื่อค่ำวันนี้เร่งเก็บเศษสังกะสีหลังคาที่ถูกแรงลมพัดเสียหายเพื่อเตรียมซ่อมแซมให้พักอาศัยได้ค่ะเนื่องจากขณะนี้ก็ยังมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องข้อมูลจากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษพบว่ามีบ้านได้รับความเสียหาย 74 หลังกระจายอยู่ใน 6 อำเภอแต่ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตค่ะส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีแรงลมจากพายุฤดูร้อนก็ได้พัดต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มขวางถนนที่ใช้เชื่อมหมู่บ้านนาดูนนาอุดมตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลราชธานีออกสู่ถนนชยางกูลซึ่งเป็นถนนหลักเข้าสู่ตัวเมืองทำให้เจ้าหน้าที่เทศบาลนั้นต้องเร่งตัดกิ่งไม้และเคลื่อนย้ายออกจากถนนเพื่อเปิดทางสัญจรให้แก่ประชาชนสำหรับอิทธิพลของพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะคะนอกจากต้นไม้ใหญ่และเสาไฟฟ้าหักโค่นบ้านเรือนยังได้รับความเสียหาย4หมู่บ้านคือบ้านนาอุดมบ้านหนองไผ่บ้านหนองมะเขือและชุมชนการเคหะบ้านห้วยคุ้มรวมประมาณ50 หลังค่ะ